สวัสดีค่ะพี่น้องมื้อนี้ค่ะจะพาพี่น้องมาแกะกระเทียมปลูกค่ะวันนี้อากาศมื้อนี้-6 องศาเซลเซียสค่ะเสาร์นี้ได้เวลาปลูกแล้วค่ะแปลงก็ขุดไว้แปลงผักก็ขุดไว้เรียบร้อยแล้วเหลือแต่ปลูกมื้อแรงหิมะจะตกค่ะมื้อนี้อาจจะปลูกบางส่วนมื้ออื่นอาจจะปลูกไปแล้วค่ะมื้ออื่นอาจจะได้ปลูกอีกแกะกระเทียมค่ะพี่น้องมาเด้อผู้ใดซื้อมาซอยแบบปีนี้ก็ได้กระเทียมหน่อยค่ะอาจจะได้ซื้อเพิ่มผลผลิตบ่ดีค่ะอากาศเย็นหากกระเทียมเริ่มออกแล้วครับพี่น้องพอปลูกขามหนาวกระเทียมต้องปลูกขามหนาวค่ะปลูกช่วงเดือนตุลาพฤศจิกาปลูกตอนหลังจากที่เพิ่นฟรอสไปแล้วค่ะเริ่มหนาวที่เริ่มเพราะว่าถ้าเฮาปลูกไว้เดี๋ยวเพิ่นจะงอกค่ะพี่น้องต้องปลูกช่วงหนาวๆจะได้เสียแล้วพอช่วงเดือนมีนาปีหน้าเพิ่นก็จะขึ้นมาใหม่ค่ะก็จะแตกหน่อปลูกกระเทียมเมืองหนาวค่ะพี่น้อง